รั่งเศสเป็นประเทศที่มีประวัติความเป็นมาและวัฒนธรรมเก่าแก่ช่วยสร้างประสบการณ์อันน่าทึ่งแก่ผู้เดินทางไปเยือนประเทศที่ได้ชื่อว่าสุดแสนโรแมนติกคู่รักหลายคู่ที่ต้องมนต์เสน่ห์พากันมาขอแต่งงานหรือฮันนีมูนกันที่นี่ทั้งยังมีเรื่องราวสนุกๆตลอดจนข้อเท็จจริงที่น่าสนใจมากมายที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนซุกซ่อนอยู่ครับคลิปนี้อัมดุลไททูบจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับฝรั่งเศสดินแดนที่ไม่ได้มีแค่ความโรแมนติกกันครับ 1. เทพีเสรีภาพสร้างขึ้นที่ฝรั่งเศสอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพซึ่งตั้งอยู่บนเกาะลิเบอร์ตี้อ่าวนิวยอร์กเปรียบเสมือนแลนด์มาร์คเอกลักษณ์ของสหรัฐอเมริกาไปโดยปริยายแต่ทราบหรือไม่ครับว่าแท้จริงแล้วเทพีเสรีภาพเป็นของขวัญจากฝรั่งเศสที่มอบให้กับสหรัฐในโอกาสที่เฉลิมฉลองวันชาติครบ100ปีเพื่อเป็นสะพานเชื่อมสัมพันธ์อันดีระหว่าง2ประเทศในช่วงปฏิวัติอเมริกาฝรั่งเศสชื่นชมชาวอเมริกันในรัฐต่างๆที่อยู่ภายใต้อาณานิคมของอังกฤษในความกล้าหาญที่จะลุกขึ้นสู้และประกาศอิสรภาพจากสหรัฐอาณาจักรสำเร็จจนเป็นชาติเอกราชในที่สุดและนับแต่นั้นมาเทพีเสรีภาพก็ได้กลายเป็นหนึ่งในของขวัญอันล้ำค่าที่สุดที่ชาวอเมริกันได้รับเทพีเสรีภาพนี้ออกแบบโดยประติมากรชาวฝรั่งเศสเฟเดริกออกุสต์บาโทดีส่วนตัวโครงสร้างภายในเป็นผลงานการออกแบบของกุสตาฟไอเฟลวิศวกรผู้อยู่เบื้องหลังหอไอเฟล 2. ศิลปะการทำอาหารมรดกโลกที่จับต้องไม่ได้อาหารฝรั่งเศสนับเป็นหนึ่งในอาหารที่มีชื่อเสียงได้รับความนิยมไปทั่วโลกการปรุงอาหารสไตล์ฝรั่งเศสถือเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่ได้รับการยอมรับในความพิถีพิถันที่มีทั้งการใช้วัตถุดิบชั้นเลิศและเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์อันเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละปีมีเชฟจากทั่วโลกเดินทางมาเรียนรู้สูตรอาหารจากต้นตำรับนี้เป็นจำนวนมากจึงไม่น่าแปลกใจที่ศิลปะการทำอาหารจะได้รับการยกย่องจากองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกให้เป็นหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้อันทรงคุณค่าโดยในหมวดของอาหารนี้ยังมีขนมปังบาเกตได้รับการยกย่องด้วยเช่นกันเพราะบาเกตไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหารในชีวิตประจำวันแต่ยังมีการถ่ายทอดความรู้ในงานฝีมือและวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงประเพณีและชีวิตความเป็นอยู่ของชาวฝรั่งเศสอีกด้วย 3. ชาวฝรั่งเศสชื่นชอบชีสนับเป็นอาหารที่ชาวฝรั่งเศสโปรดปรานเป็นอย่างมากตั้งแต่สมัยโบราณไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือชาวบ้านทั่วไปก็รับประทานชีสในชีวิตประจำวันปัจจุบันฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในประเทศผู้ผลิตชีสรายใหญ่ของโลกมีทั้งการผลิตในเชิงอุตสาหกรรมจำนวนมากและภายในครัวเรือนสไตล์โฮมเมดในแต่ละภูมิภาคทั่วประเทศมักจะมีชีสสูตรเฉพาะดั้งเดิมของตัวเองที่มีกลิ่นและรสชาติแตกต่างกันออกไปเป็นทั้งงานฝีมือสูตรอาหารหรือมรดกทางภูมิปัญญาที่สืบทอดต่อกันมา 4. จุดกำเนิดทะเบียนรถฝรั่งเศสขึ้นชื่อในด้านการนำเสนอนวัตกรรมหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อโลกและป้ายทะเบียนรถก็เป็นหนึ่งในนั้นแนวคิดเรื่องของการติดแผ่นป้ายทะเบียนประจำรถแต่ละคันมีการนำมาใช้ครั้งแรกในศตวรรษที่ 18 ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีการใช้รถยนต์รถที่ใช้สัญจรส่วนใหญ่ยังเป็นเพียงแค่รถม้าโดยในปี 1783 ภายใต้การปกครองของพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 กำหนดให้มีการติดป้ายรถม้าด้วยแผ่นโลหะพร้อมชื่อและที่อยู่เพื่อเป็นแนวทางในการควบคุมอาชญากรรมในปารีสแต่เมื่อเทคโนโลยีมีการพัฒนาขึ้นและจำนวนรถยนต์ก็เพิ่มขึ้นจึงจำเป็นต้องมีวิธีที่ดีกว่าในการติดตามยานพาหนะในปี 1893 ได้มีการออกกฎหมายโดยตำรวจปารีสกำหนดให้เจ้าของรถทุกคนจะต้องจดทะเบียนรถยนต์และรถม้าตั้งแต่นั้นมาประเทศต่างๆจึงเริ่มนำความคิดการติดทะเบียนรถยนต์และยานพาหนะมาใช้จนถึงปัจจุบัน 5. พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในฐานะประเทศที่ขึ้นชื่อในเรื่องของงานศิลปะอันน่าประทับใจจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่จะเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ใหญ่ที่สุดและมีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดในโลกโดยในแต่ละปีต้อนรับผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกราว 9 ล้านคนพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เป็นพิพิธภัณฑ์อันโด่งดังของโลกที่แสดงให้เห็นถึงความนิยมร่วมสมัยมีคอลเลกชันของผลงานศิลปะประเภทต่างๆประมาณ 480,000 ชิ้นแต่มีการจัดแสดงให้คราวละประมาณ 35,000 ชิ้นเท่านั้นทำให้ไม่สามารถเห็นทุกสิ่งได้ในการเข้าชมครั้งเดียวและหากจะเที่ยวชมได้ทั่วทั้งบริเวณและชื่นชมกับชิ้นงานต่างๆทั้งหมดที่มีอาจต้องใช้เวลานานนับเดือนและแน่นอนว่าที่นี่
ยังเป็นที่จัดแสดงภาพวาดที่มีชื่อเสียงมากมายอาทิภาพโมนาลิซาของลีโอนาร์โด ดาวินชีที่โด่งดังไปทั่วโลกตลอดจนภาพพิธีราชาภิเษกของนโปเลียนและภาพเสรีภาพนำประชาชน Liberty Leading the People เป็นต้น 6. กำเนิดชุดลายพรางทหารย้อนกลับไปในปี 1915 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 เชื่อกันว่าชาวฝรั่งเศสเป็นกลุ่มแรกที่รู้จักการพรางตัวด้วยการแต่งกายในชุดลายทหารสีเขียวที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์เพื่อแต่งกายในกองทัพใช้ในเสื้อผ้าและอุปกรณ์ต่างๆอย่างหมวกทหารเชื่อกันว่าคำว่ากามูแฟลกซึ่งหมายถึงลายพรางทหารในภาษาอังกฤษมีที่มาจากภาษาฝรั่งเศสที่มีความหมายว่าควันที่เกิดขึ้นในช่วงระยะสั้นๆเป็นการพรางตัวที่ทำให้ประสิทธิภาพในการมองเห็นต่ำลงคล้ายการหลบเข้าไปในควันนั่นเองการพรางตัวนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณแล้วในช่วงที่นายพรานล่าสัตว์ต้องการพรางตัวในป่าก็จะหาหญ้าหรือใบไม้มาบังก็เพื่อป้องกันการมองเห็นจากสัตว์ที่ต้องการล่านั่นเองหลังจากที่กองทัพฝรั่งเศสเป็นผู้นำแฟชั่นลายทหารได้ไม่นานกองทัพของชาติอื่นๆก็นำเอาแนวคิดนี้ไปใช้ในกองทัพของตนด้วยเช่นกัน 7. การครองราชย์ที่สั้นที่สุดในโลกแม้ว่าพระเจ้าหลุยส์ที่ 14จะครองตำแหน่งกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสด้วยเวลา 26,407 วันหรือ72 ปีกับอีก110วันแต่ลูกหลานผู้สืบทอดบัลลังก์ของพระองค์กลับทำสถิติในทางตรงกันข้ามหลังนโปเลียนพ่ายแพ้หมดสิ้นอำนาจฝรั่งเศสตกอยู่ในความวุ่นวายทางการเมืองมีการแย่งชิงขั้วอำนาจทางการปกครองในปี 1830 พระเจ้าหลุยส์ที่ 19ทรงได้รับการจารึกในประวัติศาสตร์ว่าครองราชย์สั้นที่สุดในโลกเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นก่อนที่จะสละราชบัลลังก์ให้กับหลานชายของพระองค์ในยุคแห่งบอกโดสขึ้นเป็นพระเจ้าองรีที่ 5จากนั้นยังมีความพยายามในการปฏิวัติรัฐประหารตามมาจนท้ายที่สุดระบอบกษัตริย์ในฝรั่งเศสก็ถูกโค่นล้มไปในปี 1848 8. ภาพยนตร์ถือกำเนิดขึ้นในฝรั่งเศสออกุสและลุยส์ลูมิแยร์ในนามพี่น้องลูมิแยร์เป็นผู้คิดค้นกล้องถ่ายหนังและเครื่องฉายภาพยนตร์ในปี 1895 และมีการเปิดฉายให้สาธารณชนทั่วไปได้รับชมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในฝรั่งเศสได้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องและเป็นเจ้าภาพจัดงานเทศกาลภาพยนตร์ประจำปีที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอย่างเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ 9. เมืองที่มีคนพูดภาษาฝรั่งเศสมากที่สุดไม่ได้อยู่ในประเทศฝรั่งเศสเนื่องจากภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการที่มีการใช้กันอย่างเป็นทางการในกว่า 32 ประเทศด้วยเพราะในอดีตเป็นประเทศที่เป็นเจ้าอาณานิคมและส่งอิทธิพลไปในหลายภูมิภาคทั่วโลกภาษาฝรั่งเศสจึงเป็นภาษาแห่งการสื่อสารระดับโลกอย่างแท้จริงแต่ก็มีข้อเท็จจริงที่น่าประหลาดใจก็คือแม้ว่าฝรั่งเศสจะเป็นผู้บุกเบิกและเป็นเจ้าของภาษาฝรั่งเศสแต่เมืองที่มีการใช้ภาษาฝรั่งเศสที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นไม่ได้อยู่ในฝรั่งเศสแต่กลับเป็นกินซาชาเมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกในทวีปแอฟริกาโดยกินซาชามีประชากรประมาณ 12 ล้านคนที่พูดภาษาฝรั่งเศสซึ่งเป็นจำนวนที่มากกว่าเมืองใดๆในฝรั่งเศส 10. จูบกันที่สถานีรถไฟเคยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในฝรั่งเศสมีกฎหมายปี 1910 ที่ห้ามไม่ให้ผู้คนจูบกันที่สถานีรถไฟพระราชกฤษฎีกาแปลกๆนี้ทำให้รู้สึกว่าไม่เหมาะสมสำหรับประเทศที่เป็นที่ตั้งของเมืองที่ได้รับสมญานามว่าเป็นเมืองแห่งโรแมนติกกฎหมายนี้เกิดขึ้นตามคำขอของผู้ควบคุมรถไฟที่เชื่อว่าการจูบอำลาเคยทำให้ตารางรถไฟล่าช้ามากพอที่จะตรากฎหมายได้แต่ปัจจุบันได้ทำการยกเลิกกฎหมายข้อนี้ไปเนื่องจากคุณสามารถจูบบนชานชาลาได้เท่าที่คุณต้องการและรถไฟใต้ดินเป็นแบบอัตโนมัติออกเดินทางตามเวลาที่แน่นอนโดยไม่ต้องรอใคร